สวัสดีค่ะ วันนี้คอนแคทจะมาชวนทำเมนูพาสต้าผัดเบคอนพริกแห้ง เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อน เส้นพาสต้า วันนี้เราเลือกใช้เป็นเส้นฟาฟาเล่ซึ่งเป็นพาสต้ารูปโบค่ะ เบคอนหั่นเป็นขนาดที่ต้องการได้เลย ของเราจะหั่นเป็นประมาณ2 นิ้วค่ะ พริกแห้งจะหักครึ่งหรือจะโขลกก็ได้ค่ะ กระเทียมหั่นเป็นแผ่นหรือจะสับหยาบก็ได้ หัวหอมใหญ่ครึ่งลูก ใบโหระพาพาสลีย์ส่วนเครื่องปรุงใช้แค่2 อย่างคือ เกลือกับพริกไทยค่ะ ถ้าเตรียมส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะเตรียมเส้นพาสต้ากันก่อน พอต้มน้ำจนเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพราะเกลือจะช่วยให้รสชาติของเส้นดีขึ้นค่ะ เราต้มประมาณ7 นาทีแล้วจะไปทำเส้นให้สุกต่อในกระทะ ระหว่างต้มเส้นเราก็มาเตรียมส่วนผสมอื่นๆกัน เอาหัวหอมใหญ่ครึ่งลูกมาสับละเอียด จากนั้นเอาพาสลีย์มาหั่นก้านทิ้งแล้วสับให้ละเอียด ให้ละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ โหระพาเราจะเด็ดเป็นใบๆหรือใครจะสับละเอียดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย พอต้มจนครบเวลาเราก็ปิดเตาตักเส้นขึ้นได้เลยค่ะ แล้วนำไปล้างผ่านน้ำเพื่อหยุดความร้อนในตัวเส้น ไม่ให้เส้นสุกจนเกินไป จากนั้นนำมาคลุกน้ำมันมะกอกไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเส้นติดกันเป็นก้อนค่ะ มาลงมือผัดเบคอนกันค่ะ ตั้งกระทะ พอเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป แล้วตามด้วยเบคอน ผัดเจียวให้น้ำมันเบคอนออกและหอม ระดับความกรอบนี้ตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบนุ่มๆหน่อยก็ผัดแค่พอมีกลิ่นหอม ถ้าใครชอบกรอบก็ผัดนานๆให้เขากรอบได้เลยค่ะ พอเบคอนสุกได้ระดับที่ต้องการแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมพอเหลือง จากนั้นใส่หัวหอมใหญ่ พอหัวหอมใหญ่สุกแล้วก็ใส่พริกแห้งต่อได้เลยค่ะ ผัดให้พริกออกกลิ่นหอมแล้วใส่พาสลีย์ลงไป จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปผัด ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ แค่พอให้เส้นสุกและกลับมาร้อนพอค่ะ พอทุกอย่างเกือบได้ที่แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย ตอนใส่อย่าลืมกะความเค็มของเบคอนด้วยนะคะ ระวังอย่าใส่เกลือเยอะเกินไป จากนั้นเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกต่อจนเข้ากันก็ปิดเตาได้เลยค่ะ โรยพาสลีย์เพื่อตกแต่งความสวยงามเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พ
พาสต้าผัดเบคอนพริกแห้งของเราขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย